ำอีกของนึงแล้วมีแต่นั้นมันท่านมาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมมันท่านทิ้งก็ตายไปก็ไม่มีใครแบบลูกบอกว่าไม่ถามต่อแล้วเขาก็มันไม่ไปทางเนี้ยเขาเอาอะไรที่ไหนแหละบุญชูเขามาบุญชูเขาทำฟุตบอลพอปูมหน่อยก็มาเอาเข้าไปคุณทอมตอนนี้เป็นไงครับคุยเดือนละ1,400,000เป็นไงเล่น40 นาทีแค่นั้นแหละโดนเปลี่ยนออกวันนั้นไปดูไก่จอนนั่งหัวเราะจัดเลยหล่อแล้วรวยนอกจากความรอแล้วไม่มีอะไรเลยวันนั้นมีความรวยไงพี่ตาตอกแล้วหล่อแล้วรวยกันนะครับแต่อนาวินหล่อว่ะเพราะแต่ลังสันหล่อกว่าเราไปดาราบอลดาราอะไรเงี้ยอำเภอนี่นะสำนักงานนี่นี่อำเภอเนาะนี่อำเภอนี่ทะเบียนห้องทะเบียนอย่างนี้เหรอนี่ไงนี่อำเภอเขาจะน้ำอำเภอนี่ไงตัวขายตับที่ย่างไก่อะน่ะมันต้องไปว่าเรากลัวหมูแม่หรือไม่เท้าไม่ใช่เท้าเนี่ยเหรอร้านเนี่ยเหรอดาลิงนี่แหละเอาเขาขายโอเคซื้อได้เหรอยังไม่ซื้อตอนนี้ก็ซื้อเลยปะซื้อเลยถ้าซื้อเลยก็ไม่ซื้อจะซื้อเท่าไหร่เรามันกลับมาตั้งไว้ดีนะมั้งโอ้จะไปไว้ว่านนี่ก็ปุ้ยเอาไงล่ะแล้วก็ตลาดไปว่านมันนานนะมันอยู่เถินนู่นเลยนะถ้าซื้อไปเลยมันจะจืดไปแล้วจะไปหาซื้อผักให้แม่ก็หัวใจเท้าก็ซื้อตลาดไหนนั่นนะไม่ตั้งเลยตั้งไปเลยตั้งเลยตั้งกี่ไรปุ้ยตั้งดิเอาเลยครับไม้หนูเลยก็ซื้ออะไรก็ตั้งนี้ปุ้ยกินอะไรกินอะไรปุ้ยกินอะไรลงไว้ด้วยกันปุ้ยลงไปดิตั้งดิปุ้ยตาเอาลูกไปวิ่งเล่นกันจับวิ่งเล่นเหมือนแลจะไกลเมื่อจะไปนานมีแค่เป็นที่วิทยุมีพิซซ่าเลยพิซซ่าไป